โต๊ะอาหารคฤหาสน์อำราพรหมอแมะหมอหนุ่มประจำตระกูลอำราพรที่สืบทอดหน้าที่ต่อมาจากรุ่นพ่อกิริยามารยาทงดงามราวคุณชายเขาแอบรักอารยามาตั้งแต่เด็กชลลี่คุณหนูแห่งตระกูลอำราพรอุปนิสัยและกริยาท่าทางทั้งหมดที่คนภายนอกรับรู้ล้วนถอดแบบมาจากหญิงแม่ราวกับถ่ายสำเนามาหญิงแม่ของชาวีและชลลี่สะใภ้ตัวแสบที่จิตใจรุ่มร้อนไปด้วยความโลภและความริษยาเป็นไม้เบื่อไม้เมากับหญิงย่าคุณหญิงย่าเสาหลักแห่งตระกูลอำราพรที่ทุกคนให้ความเคารพยำเกรงมีอำนาจชี้เป็นชี้ตายในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านอำราพรอารยาหญิงสาวกำพร้าที่ได้รับการอุปการะจากหญิงย่ามาตั้งแต่เด็กสงบเสงี่ยมเจียมตัวแต่ซ่อนความฉลาดไว้ภายในด้วยความที่ได้รับความไว้วางใจและเอ็นดูจากหญิงย่าทำให้สมาชิกคนอื่นในบ้านล้วนริษยาและกลั่นแกล้งมาตั้งแต่เด็กๆชาวีชายหนุ่มนักเรียนนอกผู้จองหองทายาทอันดับหนึ่งของตระกูลอำราพรที่จริงจังและซีเรียสกับทุกเรื่องมีปัญหาด้านการควบคุมอารมณ์และกล้ามเนื้อบนใบหน้า